ครับอยากจะเล่นครับอยากจะเล่นครับแต่กลัวครับพยายามจะดึงพ่อลงไว้ด้วยครับเปียกแล้วครับนางเปียกเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับสนุกใหญ่เลยครับคราวนี้เด็กไปฉี่ครับประเด็นเล่นอยู่กับน้องดิมาอยู่กับน้องมาอยู่ใกล้ๆน้องไม่กลัวเลยครับ